ดีครับวันนี้จันก็จะมาสอนเรื่องการกดจุดสัญญาณท้องในแนวนวดแบบราชสำนักซึ่งก็จะมีจุดที่สำคัญอยู่5จุดนะครับจุดแรกนะครับเรามาดูด้วยกันสิ่งตำแหน่งที่เราอ้างอิงนะครับควรรู้จักก็คือตำแหน่งหัวตะข้านะครับถ้าเรานวดผ่านรู้จักท่าหน้าไปแล้วท่าแหวกท่าหน้าไปแล้วนะจุดแรกของท่าแหวกก็คือจุดสัญญาณ1โดยเราจะใช้ก้านด้านขวาเนี่ยเป็นจุดที่1นะครับจุดนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับก็ช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวกับท้องน้อยมดลูกนะครับมดลูกต่ำตะแคงลอยอะไรต่างๆก็สามารถใช้จุดนี้เป็นตัวช่วยบรรเทาอาการแล้วก็เวลากดเนี่ยก็อาจจะมีการแล่นเข้าไปที่บริเวณท้องน้อยได้นะนี่วางมือนะครับการวางมือนะครับดูนะครับด้านขวาเราก็จะมาอยู่ทางด้านขวาหันหน้าเข้านะครับก็จุดวางข้อนิ้วกลางนะครับข้อนิ้วกลางชี้อยู่ตรงตำแหน่งหัวตะข้าแล้วปลายนิ้วกลางก็จะชี้เข้าหาสะดือเหมือนเดิมพอได้จุดระวังว่าเกร็งนิ้วทั้ง4นะครับแล้วก็ค่อยกดลงนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะร้อนไปตรงไหนนะครับนับในคาบใหญ่หน่วงเน้นนิ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับค่อยๆผ่อนนะครับค่อยๆผ่อนช้าๆนะฮะรู้สึกร้อนไปไหนไหมเข้าไปไหนค่ะร้อนเข้าไปในบริเวณอุ้งเชิงกรานนะครับสัญญาณที่2จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็เราต้องอ้อมไปทางด้านซ้ายนะนี่จะนวดทางด้านซ้ายเราก็ใช้มือซ้ายกดนะครับมือนิ้วโป้งที่ชี้ขึ้นข้างบนนะครับวางเช่นเดียวกันนะครับข้อนิ้วกลางนะครับอยู่ตรงตำแหน่งหัวตะข้าแล้วนิ้วปลายนิ้วกลางก็ชี้เข้าหาสะดือแล้วเราก็เกร็งนิ้วทั้ง4กดลงไปนะครับกดลงไปที่ท้องก็ค่อยกดค่อยๆแหวกลงไปที่นิ้วอย่าแรงมากแล้วก็การกดจุดสัญญาณก็ใช้คาบใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ค่อยๆผ่อนนะครับนี่ก็จะร้อนไปทั้งอุ้งเชิงกรานนะครับเดี๋ยวเขาโอเคต่อไปจุดที่3เราก็ต้องข้ามไปตำแหน่งข้างขวาคงข้ามไปข้ามมาเพราะสัญญาณมันไล่สัญญาณนะครับตรงนี้ให้ดูตรงนี้วัดยากนิดนึงนะครับดูนะครับข้างขวานี่ใช้มือขวาโดยที่ขอบนิ้วชี้นะครับวางอยู่ตรงตำแหน่งล่างสุดของชายโครงที่สุดท้ายนะครับแล้วปลายนิ้วชี้เนี่ยปลายนิ้วกลางจะอยู่ตรงตำแหน่งกลางสะดือแนวเส้นกลางสะดือนะครับเห็นไหมทาบอย่างนี้นะครับแล้วเวลาที่กดก็จะน้ำหนักจะเบี่ยงมาทางด้านขวานะก็จะกดหน่วงเน้นนิ่งลงไปดูตำแหน่งการเรฟเฟอเรนซ์ด้วยพอเต้นตึกก็หยุดนะครับ1ไม่ต้องลงไปลึกมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะค่อยๆคลายนะครับร้อนไหมร้อนไปทางไหนครับในทางตำรานี้ก็สามารถอันนี้ก็จะไปด้านหลังทะลุไปด้านหลังได้แก้อาการเกี่ยวกับปวดหลังได้ด้วยนะครับอันนี้สัญญาณ3สัญญาณ4เราก็ขยับตัวไปทางด้านซ้ายนะครับการกดสัญญาณก็ค่อยๆนะครับก็จะใช้มือซ้ายเช่นเดียวกันมือซ้ายนิ้วชี้ด้านซ้ายวางให้อยู่
ซี่โครงนะครับซี่โครงที่สุดท้ายเลยเสร็จแล้วก็ปลายนิ้วชี้เราจะเห็นว่ามันอยู่เหนือสะดือเห็นไหมครับแล้วก็กดลงไปหน่วงเน้นนิ่งลงไปตำแหน่งที่ลงก็จะเป็นดึงตรงกลางแล้วดึงแล้วเบี่ยงมาทางด้านซ้ายซึ่งเป็นสัญญาณ4ท้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับค่อยๆผ่อนรู้สึกอะไรบ้างรู้สึกไงรู้สึกข้างในต่อไปสัญญาณ5เราก็อยู่ข้างซ้ายนี่ไปเลยนะครับไม่ต้องข้ามไปละสัญญาณ5ดูการวางมือการหาตำแหน่งนะเขาจะใช้มือขวาดูนะครับคว่ำมือแล้วก็หงายมือไปทางด้านปลายเท้านะดูนะฮะทำด้านนี้แล้วก็ทาบเอาแนวอยู่ใต้แนวชายโครงที่สุดท้ายนะครับนะฮะจะตั้งตำแหน่งวัดไว้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วสอดมือขวาขึ้นมาใช้สันมือวางหน้าต่อมือซ้ายนะครับวางลงไปนะแล้วใช้อุ้งมือนะครับสันมือเนี่ยกดลงไปตรงตำแหน่งนี้ซึ่งจะอยู่เหนือสะดือประมาณไม่1 นิ้วกดลงไปนับ1 2พอประมาณนะฮะอย่าแรงมาก4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ค่อยๆผ่อนนะครับสัญญาณ5เป็นสัญญาณที่จ่ายความร้อนไปทั่วท้องนะครับร้อนไหมร้อนแล้วก็อาจจะวิ่งลงขาทั้งสองข้างก็จะเป็นเส้นเลือดใหญ่ออกทะลุหลังได้ด้วยนะกระจายไปทั่วเลยสัญญาณ5นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณทั้ง5จุดของสัญญาณท้องนะโอเคนะครับ